ทักทายสบายดีพี่น้องเนาะมาพอกับ2บาคันอยู่เลยเนาะมื้อนี้บาคันสิมาพาพี่พาน้องไปเบิ่งสวนมันเนาะซึ่งเกิดจากผลกระทบจากพายุเด้อพี่น้องเด้อพายุล่มบาง 2-3 วันดังเฮ็ดให้มันของบาคันก็ลกเนาะบ่เฉพาะแต่ว่ามันบาคันเด้อพี่น้องเด้อของเขตระแวกแต่นี่ออกข้างออกแมวนี่แม่นลกหมดเด้อพี่น้องลมย่ามนี่เป็นตามีหัวเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันช่วงที่ว่าหัวมันกำลังเจริญเติบโตนะพี่น้องบรรยากาศกับหัวมันกับโคตรสูงพี่น้องเลยมันเฮาปลูกแบบธรรมชาติบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังปลูกแบบธรรมชาติดีพี่น้องบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังปลูกแล้วก็เอาแต่หญ้าแล้วก็ป้าแบบนี้แล้วเลยจังได๋พี่น้องราคามันปีนี้เป็นตาพอไปพอมาอยู่บ่คันว่าเรื่องราคามันนี่คันว่าบ่แพงนี่ก็สิตกใจน้อยนึงเนาะเพราะว่าปีนี้เฮาได้ใช้เงินหลายเนาะบ่ว่าสิเป็นจ้างเขาไทยแล้วก็จ้างคนลกเนาะการว่าราคาต่ำนี่แม่นลุกดีเด้อพี่น้องเด้อมันก็บ่งามบ่งามบ่งามแม่นดิดโพนเด้อพี่น้องมันนี่บ่งามก็งามแต่งามหลายจนลุกหัวลุกหางบูจนบ่แตกพุ่นล่ะทุกคนมันเฮานี่ปลูก2ตอนเด้อพี่น้องเด้อตอนที่แม่นได้ไทยตอนที่2แม่นบ่ได้ไทยมีแต่ว่าปลูกแบบธรรมชาติเลยเสียหญ้าแล้วก็ปลูกพี่น้องแต่ว่าความงามนี่ก็มันก็สิใกล้เคียงกันนะเฮาก็ถ่ายแบบนี้แหละมันบ่มีอันนั้นพี่น้องบ่มีขออันนั้นค่าตั้งกล้องมีแต่ว่าใส่มือจับเอาพี่น้องจังได๋ก็อุตส่าห์เบิ่งไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่ามือใหม่บ่เคยแน่พี่น้องอุตส่าห์เบิ่งให้เป็นกำลังจิตกำลังใจให้บ่คันเฮ็ด2ต่อไปเนี่ยพี่น้องแต่นี่บ่คันกำลังเสียหญ้าใหม่ๆพี่น้องบ่ได้เป็นเบิ่เป็นหยังก็มันก็ตายย้อนว่าปวกขึ้นโพดเนาะพี่น้องเนาะมันกัดกินตามมันของเราบรรยากาศโคตรดีตัวนี้งามแฮะพี่น้องสังเกตว่าใบใหญ่ๆโอ้งามแฮะถ้าเราเรื่องความงามนี่บ่ตกสอพี่น้องบรรยากาศมันดีลมบ่อยๆเย็นจนรู้สึกว่าหนาวพี่น้องชื่อทับกะคือว่าปีนี้บางครั้งก็ปลูกหลายเติบพี่น้องก็ว่าราคาพอไปพอมากะสิพอได้เงินซื้อขนมให้ลูกพี่น้องเศรษฐกิจปีนี้ก็จักสิจังไดราคามันราคาแพงสิขายแน่พี่น้องมันนี่เฮาจ้างคนปลูกเด้อพี่น้องเด้อปลูกเองแน่จ้างคนแน่ปลูกกับน้องชายแน่จนอีกครบ 2-3 เดือนนี่ก็ได้ลกแล้วพี่น้องอีก2 เดือนก็ฮอดฤดูกาลแล้วโคตรงามเลยโอ้สอนแฮงเบิ่งใบจนดำปีเลยบรรยากาศชนบทเฮาลมเย็นบางครั้งก็มักบรรยากาศแบบนี้พี่น้องอากาศอยู่น้ำไห้น้ำหน้าน้ำหัวน้ำสวนนี่แหละมันคักที่สุดมันดีมุกยินใจเฮาได้ไปอยู่บริเวณนี้พี่น้องมันม่วนเป็นตะม่วนดีรอมันก็เที่ยงดีงามดีบัวทั้งบ้านพี่น้องนี่มันก็สิงามแบบนี้บ่หรือว่าต้องได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังเนาะทั้งบ้านบ่คันนี่บ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังเด้อพี่น้องเด้อนี่ก็ทางคือทางเมื่อบ้านเฮาเนาะ
2ข้างก็สิเป็นสวนทางไปสวนบักคันนี่ก็โคตรยากเลยพี่น้องเป็นบวกเป็นน้องบางบอนกะจนได้วิ่นบักคันไปกับหมู่แต่ละเทื่อจนได้พารถตอกเข้าปีนเนาะพี่น้องเนาะเนื่องจากว่ามันเลิกนะครับว่ามันเป็นบวกพี่น้องแล้วนี่ก็สิดีแน่ตั้งหน้าไปก็สิเป็นคุ้มเป็นหยังพุ่นแหละเพิ่นแน่ก็ลุกตีนรถพุ่นพี่น้องเห็นบรรยากาศประมาณ3 โมงแรงพี่น้องเราต้องเข้าวิ่งเป็นวิ่งนี่หอดทางยากเลยพี่น้องยากสุดบอนี่แหละยากอะไรรอทางก็จะเป็นทางน้อยๆพี่น้องทางแบบว่าทางพอแต่ล้มรถตอกรถอีแท็กคันหนึ่งนี่แหละพี่น้องถ้าว่าพอรถทางหน้านี่แม่นดีกันบ่ได้พี่น้องต้องไปถอยหลังไปบอลได้บอลหนึ่งที่ว่ามันดีได้ทางก็โคตรจังซี่แหละอันว่ายางก็ลำบากขี่รถก็ลำบากมันบ่มีทางเลือกก็จะเป็นขี่รถซะดีกว่ามันจะสิวบ่ได้เปื้อนได้เปื้อปานใดมีเลยพี่น้องเพราะแต่ล้มรถแถวแคมถ้ายังก็มีแต่น้ำแต่ยังเฮาขี่รถเฮาก็บ่แม่นสิได้นั่งซื่อๆพี่น้องต้องได้ก้มได้หมู่บ่ว่าทางบ้านพี่น้องทางสิเป็นแบบนี้หรือบ่เนาะมีเลยค่ะพี่น้องโอ้ยโคตรลำบากยามแลงก็เพราะยามแลงมันฮอดน้ำพี่น้องฮอดหน้าทงหน้าอันนี้เป็นห้วยใหญ่ได้นี่มื้อใดฝนตกแห้งมื้อนั้นแม่นข้ามบ่ได้พี่น้องลุกรถโลดบรรยากาศทงหน้าคักสุดพี่น้องบรรยากาศดีน้ำก็เย็นได้น้ำตัวนี้สังเกตเบิ่งรถใช้ผ่านรถเนาะมันปัดน้ำถ้าแม่นยังหน่อยนี่ร้อยลินได้แทนพี่น้องสุดท้ายสุดก็ฝากเนี่ยฝากโตนี่เด้อพี่น้องมือใหม่จังได๋ก็คอยให้กำลังใจบ่าวคันแน่เพื่อมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปพี่น้อง